ใครหลายๆคนมีความฝันอยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าการจะเป็นเศรษฐีหรือมีชีวิตที่ร่ำรวยอย่างถูกกฎหมายได้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้แค่ชั่วข้ามคืนทั้งยังอาศัยการอดทนความพยายามการลองผิดลองถูกความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนและที่สำคัญก็คือเหล่าเศรษฐีทั้งหลายมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความรู้ทางการเงินคุณไม่มีทางเป็นเศรษฐีหรือคนที่มั่งคั่งได้ถ้าคุณแค่หาเงินเก่งแต่ไม่สามารถรักษาเงินหรือทำให้เงินนั้นออกดอกออกผลให้กับคุณได้วันนี้ Be Yourself Be Better จะชวนคุณมาฟังคำแนะนำจาก Oracle of Omaha หรือพ่อมดแห่งเมืองโอฮามาคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าเขามีแนวคิดในการลงทุนและการบริหารการเงินของตัวเองอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ปี 1930 ตอนนี้อายุของคุณปู่ก็ 93 ปีเข้าไปแล้ว คุณปู่บัฟเฟตต์เป็น CEO ของบริษัท Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นโฮลดิ้งคอมพานีขนาดใหญ่ของอเมริกา มีทรัพย์สินประมาณ 121 บิลเลียน US ดอลลาร์ เป็นมหาเศรษฐีอันดับ 4 ของโลกตามการจัดอันดับของเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Forbes และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เป็นปรมาจารย์ในการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investor เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 8 คำแนะนำทางการเงินสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์มีอะไรบ้าง และเราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรกัน มากันที่ข้อแรกก็คือสร้างนิสัยการเงินที่ดีคือการซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่าถ้าคุณเอาเงินไปซื้อของไม่จำเป็นอีกไม่นานคุณจะต้องขายของที่จำเป็นคำกล่าวนี้สะท้อนออกมาในการใช้ชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เขาอยู่ในปัจจุบันก็คือบ้านที่เขาอยู่เมื่อ 65 ปีที่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเขามีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านหรือคฤหาสน์กี่หลังก็ได้แต่เขาเลือกที่จะอยู่บ้านเดิมและเอาเงินที่เหลือไปลงทุนให้มันงอกเงยดีกว่าหรืออย่างอาหารวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่กินหรูอยู่สบายเหมือนคนรวยหลายๆคนเขาเลือกอาหารง่ายๆและอาหารโปรดของคุณปู่บัฟเฟตต์ก็คือแมคโดนัลด์กับโค้กเพราะเขามองว่าอาหารที่กินเข้าไปสุดท้ายก็เพื่อให้พลังงานกับเราเท่านั้นไม่จำเป็นต้องกินอาหารแพงๆก็ได้หรือเรื่องการใช้มือถือของเขาแม้ว่าเขาจะถือหุ้น Apple แต่ในชีวิตจริงวอร์เรน บัฟเฟตต์กลับใช้มือถือแบบพับได้รุ่นเก่าอยู่เลยเพราะเขาคิดว่ามือถือก็เอาไว้ใช้โทรเข้าโทรออกเพื่อการสื่อสารเท่านั้นจะเอารุ่นที่มีฟังก์ชันล้ำสมัยมาทำไมในเมื่อไม่ได้ใช้แต่แล้วสุดท้ายคุณปู่ก็ได้เปลี่ยนมือถือเป็น Apple แล้วนะคะแต่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาเท่านั้นเองเนี่ยแหละค่ะคือความสมถะของวอร์เรน บัฟเฟตต์เพื่อที่จะได้เอาเงินที่เหลือไปลงทุนให้ออกดอกออกผลตามมา 2. อย่าเป็นหนี้โดยเฉพาะบัตรเครดิตทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงแนะนำแบบนี้ก็เพราะว่าหนี้บัตรเครดิตอัตราดอกเบี้ย 18-20% ต่อปีถ้าคุณต้องกู้เงินมาแล้วจ่ายดอกเบี้ยขนาดนี้คุณไม่มีทางรวยได้แน่นอนถ้าคุณเข้าใจหลักการของดอกเบี้ยทบต้นคุณจะรู้ว่าดอกเบี้ยจะทำงานตลอดเวลาหมายถึงหนี้ก้อนนี้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆวันแม้ว่าคุณจะจ่ายขั้นต่ำก็ตามอีกเรื่องที่คุณปู่แนะนำไว้ก็คืออย่ากู้เงินมาเพื่อลงทุนหลายคนไม่มีเงินหรือมีเงินลงทุนน้อยแต่อยากได้ผลตอบแทนมากๆก็เลยเสี่ยงไปกู้เงินมาลงทุนเพื่อหวังว่าพอได้กำไรแล้วจะเอากำไรนั้นไปปิดเงินกู้แต่ในความเป็นจริงคุณไม่สามารถคาดเดาตลาดได้ว่าจะขึ้นหรือลงตามที่คุณต้องการดังนั้นหากตลาดลงจนคุณขาดทุนมันจะกลายเป็นว่านอกจากคุณจะต้องเสียเงินของคุณแล้วคุณกลับมีหนี้สินเพิ่มขึ้นอีกก้อนหนึ่งดังนั้นไม่ควรกู้เงินมาลงทุนถ้ามีเงินน้อยและอยากลงทุนอาจจะเลือกลงทุนในกองทุนดัชนีที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากหรือลงทุนในบริษัทเล็กเพราะใช้เงินลงทุนน้อยและมีโอกาสเติบโตพร้อมทั้งได้ดอกผลกลับมาให้กับคุณด้วย
3. อย่าไว้ใจรายได้ทางเดียวเพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับรายได้ทางนี้เช่นตกงานหรือธุรกิจมีปัญหาหรือโรคระบาดรายได้ทางเดียวของคุณไม่สามารถช่วยคุณได้ดังนั้นถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะมองหารายได้ทางที่2ทางที่3โดยอาจจะเริ่มจากงานอดิเรกของคุณหรือสิ่งที่คุณรักลองคิดดูว่าสามารถเปลี่ยนมาเป็นรายได้ให้กับคุณได้ไหมจะยิ่งดีขึ้นมากถ้าคุณสามารถทำให้รายได้ที่2รายได้ที่3ของคุณเป็นรายได้แบบ Passive Income ได้ด้วยเพราะรายได้แบบ Passive Income จะทำให้คุณหยุดทำงานแล้วยังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเมื่อวันใดที่รายได้ส่วนนี้มากกว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตของคุณคุณก็สามารถที่จะเกษียณได้ค่ะวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่าถ้าคุณไม่สามารถหาทางที่จะหาเงินได้ในระหว่างที่คุณหลับคุณก็จะต้องทำงานไปถึงวันที่คุณตายดังนั้นนอกจากจะหาช่องทางทำเงินเพิ่มแล้วถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือช่องทางนั้นควรจะสร้าง Passive Income ให้กับคุณด้วยค่ะเพราะคุณไม่มีแรงเพื่อที่จะออกไปทำงานได้ทั้งชีวิตค่ะ 4. ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเท่านั้นหลายคนที่เป็นนักลงทุนมักจะตกม้าตายด้วยเรื่องนี้เพราะคิดว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์พอเห็นว่ามีสินทรัพย์อะไรที่สามารถทำกำไรได้มากกว่าสิ่งที่ตัวเองรู้ก็อาจจะกระโดดเข้าไปร่วมวงด้วยคุณอาจจะไม่ได้รู้ลึกรู้จริงในสิ่งนั้นสุดท้ายก็ขาดทุนไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือเลดาริโอนักลงทุนระดับตำนานต่างพูดเหมือนกันว่าให้ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจก่อนที่จะลงทุนให้คุณลองเอากระดาษมาเขียนเลยว่าเช่นคุณจะลงทุนในหุ้นตัวเนี้ยเพราะอะไรบริษัทเป็นยังไงรายได้หรือความเสี่ยงจากการลงทุนมีอะไรบ้างแล้วคุณจะปิดความเสี่ยงได้อย่างไรเป็นต้นวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้ว่าเขาจะไม่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีไม่ใช่ว่าหุ้นเทคโนโลยีไม่ดีนะคะแต่เพราะคุณปู่เขาไม่เข้าใจธุรกิจพวกนี้อย่างลึกซึ้งต่างหากค่ะ 5. เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าคุณอยากร่ำรวยหรือมีความมั่งคั่งทางการเงินคุณก็ต้องมีความรู้ทางการเงินด้วยวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่างานในฐานะนักลงทุนก็คือการจำกัดและลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดและความเสี่ยงก็มาจากความไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่และกฎข้อแรกในการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือห้ามขาดทุนการที่คุณจะลดความเสี่ยงในการขาดทุนจากการลงทุนได้คุณต้องมีความรู้ความเข้าใจทางการเงินและสิ่งที่คุณลงทุนจริงๆหลายๆคนมักลงทุนตามเขาบอกว่าหุ้นตัวเนี้ยลองตามดูสิหรือกูรูเขาบอกมาว่าให้รีบลงทุนตอนนี้เลยไม่งั้นตกขบวนแต่ไม่ได้รู้หรือเข้าใจเลยว่ากำลังลงทุนไปกับอะไรและมีความเสี่ยงยังไงบ้างปรัชญาในการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกข้อก็คืออย่าทดสอบความลึกของแม่น้ำด้วยขาทั้งสองข้างคือบอกให้เราอย่าเทหมดหน้าตักให้คิดเผื่อถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้และวิธีที่จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคือคุณต้องมีความรู้เรื่องการเงินค่ะ 6. ให้ลงทุนในกองทุนดัชนีหรือ Index Fund เคยมีคนถามวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าถ้าเขามีเงินสักก้อนหนึ่งให้คุณปู่ช่วยแนะนำหน่อยว่าควรเอาไปลงทุนในอะไรดีวอร์เรน บัฟเฟตต์แนะนำว่าให้ไปลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500ทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงแนะนำแบบนี้ก็เพราะว่ากองทุนดัชนีเป็นกองทุนที่ผลตอบแทนล้อไปกับดัชนีตลาดหุ้นที่เราลงทุนไปเช่น S&P 500ผลตอบแทนก็จะล้อไปกับหุ้น500ตัวแรกในตลาดหลักทรัพย์ S&P หรือ NASDAQ 100ผลตอบแทนที่จะได้ก็จะล้อไปกับหุ้น100ตัวแรกในตลาด NASDAQว่าง่ายๆก็คือผลตอบแทนที่คุณได้ก็จะได้ตามตลาดนั้นๆถ้าคุณอยากรู้ว่าผลตอบแทนใน S&P 500 และ NASDAQ 100เฉลี่ยย้อนหลัง10 ปีเท่าไหร่คุณสามารถหาข้อมูลได้ตามเว็บไซต์เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิงได้ค่ะกองทุนดัชนีช่วยให้คุณ
กระจายความเสี่ยงไม่กระจุกตัวกับการลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งและค่าธรรมเนียมในการดำเนินการน้อยกว่าพวกกองทุน Active Fund ก็เพราะว่าผู้จัดการกองทุนแค่จัดหุ้นตามตลาดอ้างอิงเท่านั้นไม่ต้องใช้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์เหมือนกองทุน Active Fund อื่นๆทำให้ค่าธรรมเนียมถูกกว่าและผู้ลงทุนก็ได้รับผลตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าอีกทั้งกองทุนดัชนียังเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาศึกษาหุ้นรายตัวหรือนักลงทุนที่มักลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนแพ้ตลาดเพราะถ้าคุณลงทุนในกองทุนดัชนียังไงผลตอบแทนที่คุณได้ก็ล้อไปกับตลาดที่คุณลงแน่นอนค่ะ 7. ให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงินวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวว่าถ้าคุณมีเงินมากจนถึงระดับหนึ่งการที่คุณจะมีเงินมากขึ้นมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรในชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วถ้ามีใครมาขอแลกเงินส่วนมากของเขากับเวลาเขายินดีที่จะแลกเพราะเขาจะเอาเวลาไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำถ้าคิดจากคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์มันก็คือความจริงนะคะเพราะเวลามีค่ามากกว่าเงินคุณสามารถหาเงินได้มากเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณไม่สามารถหาเวลาในชีวิตเพิ่มขึ้นได้เพราะทุกคนถูกกำหนดแล้วว่าคุณมีเพียง24ชั่วโมงเท่านั้นใน1วันและคุณก็ได้สิทธิ์ในการเลือกใช้เวลาที่คุณมีแล้วทีนี้สิ่งสำคัญก็คือคุณจะเลือกใช้เวลาของคุณอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองและคนรอบข้างมากที่สุด 8. ลงทุนกับตัวเองวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนให้ตัวเองแม้ว่าคุณปู่จะมั่งคั่งมากมายขนาดนี้แต่กิจวัตรประจำวันของวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็ยังลงทุนในตัวเองทุกวันคุณรู้หรือไม่คะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลา8ชั่วโมงต่อวันอ่านหนังสือพิมพ์งบการเงินเพื่อรับคมสมองและเติมความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองตลอดเวลาแล้วคุณล่ะคะอ่านหนังสือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่การลงทุนกับตัวเองอาจจะไม่ใช่แค่การอ่านหนังสืออย่างเดียวคุณอาจจะไปลงเรียนคอร์สที่เพิ่มทักษะในการทำงานของคุณให้มากขึ้นหรือไปเรียนอะไรที่คุณสนใจแล้วสามารถมาต่อยอดด้านอาชีพให้กับคุณก็ได้ค่ะการลงทุนกับตัวเองยังรวมไปถึงการออกกำลังกายดูแลร่างกายและจิตใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะจำไว้ว่าคุณไม่มีทางหาเงินได้มากกว่าความรู้ความสามารถของคุณและคุณไม่มีทางมีความสุขถ้าสุขภาพกายและใจของคุณไม่แข็งแรงดังนั้นการลงทุนกับตัวเองคือลงทุนทั้งภายในและภายนอกค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับ8คำแนะนำการเงินจากพ่อมดแห่งเมืองโอฮาม่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มีคำแนะนำไหนตรงใจและอยากเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถบอกกันผ่านทางคอมเมนต์ได้นะคะและถ้าอยากให้ทางช่องทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะก่อนจากการขอฝากคำคมของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่พูดไว้ว่าจงกลัวในยามที่ทุกคนโลภและโลภในยามที่ทุกคนกลัวหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ